หมุนน็อตยึดกรองอากาศออกแล้วถอดกรองอากาศออกจากนั้นหมุนฝาคาบูออกโดยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาเปิดฝาคาบูออกแล้วถอดชุดลูกชักหรือลูกเร่งออกจากคาบูปลดสายคันเร่งออกจากลูกเร่งโดยดันลูกเร่งเข้าหาฝาคาบูจากนั้นปลดสายคันเร่งออกนำลูกเร่งออกแล้วนำเข็มน้ำมันออกจากลูกเร่งหรือลูกชักจากนั้นใช้ครีมปากแบนหรือครีมปากแหลมบีบที่บริเวณปลิ้นล็อกแล้วดึงออกได้เลยเมื่อดึงปลิ้นล็อกออกแล้วทำการตั้งระดับการกินน้ำมันของเครื่องตัดหญ้าถ้าต้องการให้เครื่องตัดหญ้าประหยัดน้ำมันให้ใส่ปลิ้นล็อกเข้ากับร่องบากบนสุดของเข็มน้ำมันและถ้าใส่ปลิ้นล็อกเข้ากับร่องบากล่างสุดเครื่องตัดหญ้าก็จะกินน้ำมันเยอะแต่ก็จะทำให้เครื่องรอบจัดและแรงขึ้นเมื่อตั้งน้ำมันได้แล้วใส่เข็มน้ำมันเข้ากับลูกเร่งหรือลูกชักใส่กิ๊บล็อกเข็มน้ำมันใช้ไขควงปากแบนหมุนให้ปลายกิ๊บล็อกลงล็อกที่ร่องบากของลูกเร่งเสร็จแล้วใส่สปริงเข้ากับฝาคาบูแล้วนำชุดฝาคาบูใส่เข้ากับลูกเร่งโดยทำการบีบสปริงเข้าไปที่ฝาคาบูจากนั้นนำสายคันเร่งเกี่ยวเข้ากับลูกเร่งจากนั้นปล่อยสปริงแล้วนำชุดลูกเร่งหรือลูกชักใส่เข้ากับคาบูหมุนฝาคาบูเข้าให้แน่นโดยให้หมุนตามเข็มนาฬิกาเมื่อแน่นแล้วใส่กรองอากาศหมุนน็อตยึดกรองอากาศเข้าทั้ง2ตัวจากนั้นสตาร์ทเครื่องโดยทำการดันโชกขึ้นเปิดสวิตช์ดึงสตาร์ทเมื่อเครื่องสตาร์ทติดแล้วดันโชกลงแล้วก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลยแล้วพบกันใหม่ปีหน้าผมชวนากรสวัสดีครับ